ภาคอีสานเนี่ยดั้งเดิมแล้วเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพที่มันสมบูรณ์มากเพียงพอที่จะเป็นแหล่งอาหารเป็นวิถีชีวิตของคนแต่ตอนนี้มันหายไปมันไม่ได้หายแค่ทรัพยากรมันมองภาพรวมไปถึงเพื่อนพี่น้องของเราที่เขาหายไปวัฒนธรรมวิถีชีวิตเมื่อมันเปลี่ยนทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปมันสูญพันธุ์นะพี่ใช้คำว่าปลาแดกสูญพันธุ์จริงหรือไม่ที่ปลาแดกกำลังจะหายไปจากวิถีชีวิตคนอีสานการหายไปของปลาแดกเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติได้อย่างไรเราจะพาไปตามหาความจริงกันที่ถิ่นอีสานกับพี่ก้องห้วยไร่ในกอดป่ากอดทะเลปีที่ 2ในตอนปลาแดกสูญพันธุ์